สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่การเดินทางครั้งสำคัญที่จะปลดปล่อยเราจากพันธนาการที่มองไม่เห็นและคืนอำนาจในการออกแบบชีวิตกลับมาสู่มือของเราเองวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนและมีอิทธิพลต่อความสุขความฝันและอนาคตของเราอย่างมหาศาลนั่นคือการเลิกเป็นทาสเงินเริ่มเป็นนายเงินด้วย mindset ควบคุมเงินไม่ใช่ให้เงินควบคุมคุณผมรู้ดีครับว่าคำว่าทาสเงินมันอาจจะฟังดูรุนแรงแต่ลองมองลึกลงไปในชีวิตประจำวันของเราสิครับมีกี่ครั้งที่เราทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเพียงเพื่อให้มีเงินมาจ่ายบิลมีกี่ครั้งที่เราต้องละทิ้งความฝันหรือสิ่งที่รักเพราะข้อจำกัดทางการเงินหรือมีกี่ครั้งที่ความกังวลเรื่องเงินมันบั่นทอนความสุขและความสัมพันธ์เราด้วยถ้าคำตอบคือบ่อยครั้งนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังปล่อยให้เงินเข้ามามีอำนาจเหนือชีวิตเรามากเกินไปแต่วันนี้ผมอยากจะบอกคุณว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นตลอดไปครับเพราะจริงๆแล้วเงินไม่ใช่เจ้านายถ้าเรากล้าตั้งเป้าหมายแล้ววางแผนให้มันทำงานเพื่อเราใช่แล้วครับเราสามารถเปลี่ยนบทบาทจากผู้ที่ถูกเงินควบคุมมาเป็นผู้ควบคุมเงินได้อย่างแท้จริงและนั่นคือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันในวันนี้การเป็นทาสเงินมันคือสภาวะที่เราใช้ชีวิตหมุนรอบเงินเราตื่นขึ้นมาทำงานเพื่อเงินเรากังวลเรื่องเงินเราทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินความสุขของเราขึ้นอยู่กับจำนวนเงินในบัญชีความฝันของเราถูกจำกัดด้วยงบประมาณที่เรามีมันเหมือนเรากำลังวิ่งอยู่ในวงล้อที่ไม่มีวันสิ้นสุดวิ่งตามเงินที่ไม่เคยพอเพียงสักทีความรู้สึกแบบนี้มันบั่นทอนพลังชีวิตของเราอย่างมากมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้และมองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตแต่ในทางกลับกันการเป็นนายเงินคือการที่เรามองว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือชนิดหนึ่งเป็นทรัพยากรที่เราสามารถบริหารจัดการและนำไปใช้เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่เราต้องการได้อย่างมีเป้าหมายเมื่อเราเป็นนายเงินเราจะไม่ใช่คนที่วิ่งตามเงินอีกต่อไปแต่เราจะใช้เงินเป็นพาหนะในการเดินทางไปสู่ความฝันและความสุขของเราเราจะมีความสงบในใจมีอิสระในการเลือกและที่สำคัญที่สุดคือเราจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงและนั่นคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดครับเพราะคนที่ควบคุมเงินได้คือคนที่ควบคุมอนาคตของตัวเองได้เมื่อเราสามารถควบคุมการเงินของเราได้เราก็เหมือนกับมีพวงมาลัยที่สามารถกำหนดทิศทางชีวิตของเราให้มุ่งไปสู่จุดหมายที่เราปรารถนาได้อย่างมั่นคงเอาล่ะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเริ่มปฏิบัติการปลดแอกตัวเองจากการเป็นทาสเงินและก้าวขึ้นมาเป็นนายเงินผู้ชาญฉลาดและเปี่ยมด้วยเป้าหมายผมจะขออธิบายเป็นลำดับขั้นตอนไปเพื่อให้เราสามารถค่อยๆสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับขั้นตอนที่ 1 การกำหนดเป้าหมายชีวิตและเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนนี่คือรากฐานสำคัญที่สุดของการเป็นนายเงินครับคือการที่เราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรจากชีวิตนี้จริงๆและเงินจะเข้ามามีบทบาทอย่างไรในการช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นการใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมันก็เหมือนกับการล่องเรือออกทะเลโดยไม่มีแผนที่หรือเข็มทิศเราอาจจะลอยไปเรื่อยๆตามกระแสคลื่นลมแต่เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเรากำลังจะไปที่ไหนหรือจะไปถึงเมื่อไหร่การเงินก็เช่นเดียวกันครับถ้าเราไม่มีเป้าหมายว่าเราอยากจะให้เงินของเราทำงานเพื่ออะไรเราก็มักจะใช้จ่ายมันไปอย่างสเปะสปะหรือเก็บออมไว้โดยไม่มีทิศทางที่ชัดเจนดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการถามตัวเองอย่างจริงจังว่าอะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าในชีวิตอะไรคือความฝันที่เราอยากจะทำให้เป็นจริงอะไรคือประสบการณ์ที่เราอยากจะสัมผัสหรืออะไรคือสิ่งดีๆที่เราอยากจะสร้างให้กับตัวเองและคนรอบข้าง
เป้าหมายเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือหรูหราเสมอไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องเรียบง่ายเช่นการมีสุขภาพที่ดีการได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่การได้เดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ที่เราใฝ่ฝันหรือการได้ทำในสิ่งที่เรารักและมีความสุขเมื่อเรามีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนแล้วขั้นต่อไปคือการกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่จะมาสนับสนุนเป้าหมายชีวิตเหล่านั้นเช่นถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีเป้าหมายทางการเงินก็อาจจะเป็นการมีเงินเพียงพอสำหรับค่ารักษาพยาบาลหรือการดูแลสุขภาพในระยะยาวถ้าเราอยากจะเดินทางท่องเที่ยวเป้าหมายทางการเงินก็คือการเก็บออมเงินการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเชื่อมโยงกับคุณค่าในชีวิตของเราจะทำให้เรามีแรงจูงใจที่แข็งแกร่งในการบริหารจัดการเงินและมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเปลี่ยนทุกบาทให้มีความหมายด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนและวินัยที่มั่นคงได้อย่างแท้จริงครับขั้นตอนที่ 2 การสร้างแผนการเงินส่วนบุคคลหรือการทำงบประมาณอย่างชาญฉลาดเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วขั้นตอนต่อมาคือการสร้างแผนที่นำทางที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนั้นนั่นก็คือการสร้างแผนการเงินส่วนบุคคลหรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของการทำงบประมาณนั่นเองครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการทำงบประมาณเป็นเรื่องน่าเบื่อยุ่งยากหรือเป็นการจำกัดอิสระในการใช้เงินแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการทำงบประมาณมันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่จะช่วยให้เราควบคุมการเงินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้เรามีอิสระทางการเงินที่แท้จริงในระยะยาวการทำงบประมาณเริ่มจากการที่เราต้องรู้ว่าเงินของเรามาจากไหนบ้างหรือรายรับของเรามีอะไรบ้างและที่สำคัญกว่านั้นคือเงินของเรามันหายไปไหนหรือรายจ่ายของเรามีอะไรบ้างการติดตามรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของกระแสเงินสดของเราได้อย่างชัดเจนทำให้เรารู้ว่าเราใช้จ่ายเงินไปกับอะไรมากที่สุดและมีส่วนไหนบ้างที่เราสามารถปรับลดลงได้เพื่อนำเงินส่วนนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้มีเทคนิคในการทำงบประมาณหลายอย่างที่เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์เราเช่นกฎ 50-30-20 คือการแบ่งรายได้ออกเป็น 3 ส่วน 50% สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 30% สำหรับความต้องการส่วนตัว และ 20% สำหรับการออมและการลงทุนหรืออาจจะเป็นการทำงบประมาณแบบ Zero Based Budgeting คือการจัดสรรรายได้ทั้งหมดของเราไปให้กับค่าใช้จ่ายและการออมจนไม่เหลือเศษเลยเพื่อให้มั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราถูกใช้อย่างมีเป้าหมายการทำงบประมาณไม่ใช่การอดออมจนชีวิตไม่มีความสุขนะครับแต่มันคือการใช้จ่ายอย่างมีสติและมีเหตุผลมันคือการบอกเงินของเราว่าควรจะไปที่ไหนแทนที่จะปล่อยให้มันหายไปอย่างไร้ทิศทางและเมื่อเราทำแบบนี้ได้เมื่อคุณรู้ว่าเงินควรไปที่ไหนเงินจะไม่หายไปแบบไร้ทิศทางอีกต่อไปอย่างแน่นอนครับขั้นตอนที่ 3 การพัฒนานิสัยทางการเงินที่ส่งเสริมความมั่งคั่งการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและแผนการเงินที่ดีนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมมากแต่สิ่งที่จะทำให้เราสามารถเดินตามแผนและบรรลุเป้าหมายได้จริงๆก็คือการพัฒนานิสัยทางการเงินที่ดีที่ส่งเสริมความมั่งคั่งขึ้นมาครับนิสัยคือสิ่งที่ทรงพลังมากเพราะมันคือการกระทำที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักถ้าเราสามารถสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีได้มันก็เหมือนกับการที่เรามีผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยดูแลเรื่องการเงินของเราอยู่ตลอดเวลานิสัยทางการเงินที่สำคัญเช่นการออมเงินอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการออมก่อนใช้หรือการตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจนการใช้จ่ายอย่างมีสติและคิดไตร่ตรองก่อนซื้อทุกครั้งแยกแยะระหว่างความจำเป็นกับความต้องการการหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะหนี้บริโภคที่มีดอกเบี้ยสูงการลงทุนอย่างชาญฉลาดตามความรู้ความสามารถและความเสี่ยงที่ยอมรับได้และการให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองเพื่อเพิ่มพูนรายได้
สิ่งที่ตรงกันข้ามกับนิสัยเหล่านี้ก็คือนิสัยทางการเงินที่ไม่ดี เช่น การซื้อของตามอารมณ์ การใช้จ่ายเกินตัว การติดกับดักของโปรโมชั่นหรือการผ่อนสินค้าโดยไม่จำเป็น หรือการไม่สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการเงินเลย นิสัยเหล่านี้แหละครับที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้หลายคนไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรหนี้สินหรือความขัดสนทางการเงินได้การเปลี่ยนแปลงนิสัยอาจจะต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นในช่วงแรกแต่มันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ครับเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆทีละอย่างแล้วค่อยๆสร้างความสม่ำเสมอจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราพลังของนิสัยเล็กๆที่ทำอย่างต่อเนื่องมันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกับพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองครับขั้นตอนที่ 4 การทำให้เงินทำงานหนักเพื่อคุณเมื่อเราสามารถควบคุมการใช้จ่ายสร้างวินัยในการออมและพัฒนานิสัยทางการเงินที่ดีได้แล้วขั้นตอนต่อมาที่จะยกระดับเราจากการเป็นแค่ผู้จัดการเงินมาเป็นการเป็นนายเงินที่แท้จริงก็คือการเรียนรู้วิธีที่จะทำให้เงินของเราทำงานหนักเพื่อเราครับนี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ที่สำคัญมากจากเดิมที่เราอาจจะเคยคิดว่าเราต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินเพียงอย่างเดียวมาเป็นการมองว่าเงินที่เราหามาได้นั้นมันก็สามารถออกไปทำงานและสร้างรายได้เพิ่มให้กับเราได้เช่นกันนั่นหมายถึงการนำเงินออมของเราไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆที่มีศักยภาพในการเติบโตและสร้างผลตอบแทนในระยะยาวการลงทุนอาจจะฟังดูเป็นเรื่องน่ากลัวหรือซับซ้อนสำหรับใครหลายคนแต่จริงๆแล้วมันมีหลายรูปแบบให้เราเลือกตามความรู้ความสามารถและความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ตั้งแต่การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นพันธบัตรรัฐบาลหรือกองทุนรวมตลาดเงินไปจนถึงการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยแต่ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นเช่นกันเช่นหุ้นกองทุนรวมหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์สิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนก็คือการศึกษาหาข้อมูลให้ถ่องแท้อย่างถ่องแท้ไม่ลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจและไม่นำเงินทั้งหมดที่เรามีไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียวแต่ควรกระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์หลายๆประเภทการทำให้เงินทำงานเพื่อเรามันคือการสร้างเครื่องจักรผลิตเงินสดส่วนตัวที่จะช่วยให้เรามีรายได้จากหลายช่องทางและช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินในระยะยาวเช่นการมีอิสรภาพทางการเงินหรือการเกษียณอย่างมีความสุขได้เร็วยิ่งขึ้นมันคือการที่เราจะหยุดวิ่งตามเงินแล้วเริ่มใช้เงินเดินตามความฝันของคุณอย่างแท้จริงครับขั้นตอนที่ 5 การเรียนรู้และปรับตัวทางการเงินอย่างต่อเนื่องและขั้นตอนสุดท้ายที่จะทำให้เราสามารถเป็นนายเงินได้อย่างยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนี้ก็คือการที่เราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้และปรับตัวทางการเงินอย่างต่อเนื่องครับความรู้ทางการเงินมันไม่ใช่สิ่งที่เรียนรู้ครั้งเดียวแล้วจะใช้ได้ตลอดไปเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายภาษีมีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆก็เกิดขึ้นมาอยู่เสมอดังนั้นการที่เราจะสามารถบริหารจัดการเงินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อสถานการณ์เราจึงจำเป็นต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอาจจะเริ่มจากการอ่านหนังสือบทความหรือติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนการเข้าฟังสัมมนาหรือคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจหรือการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าสิ่งสำคัญคือการเลือกรับข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและนำมาวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปปรับใช้นอกจากนี้การที่เราจะต้องหมั่นทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของเราอย่างสม่ำเสมอก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันครับเพราะเป้าหมายในชีวิตของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยและสถานการณ์หรือสภาวะตลาดอาจจะทำให้เราต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนใหม่การเป็นนายเงินที่ฉลาดคือการที่เราต้องมีความยืดหยุ่นและพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอการมี mindset ของผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตจะช่วยให้เราสามารถนำทางเรือการเงินของเราผ่านพ้นทุกคลื่นลมและมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายที่เราต้องการได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยการเดินทางเพื่อเปลี่ยนตัวเองจากทาสเงินมาเป็นนายเงินมันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ความเข้าใจวินัยและที่สำคัญที่สุดคือ mindset ที่ถูกต้องครับ
ผมอยากจะแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมคิดว่ามีปรัชญาและแนวทางที่สอดคล้องกับเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งมากนั่นคือหนังสือ Your Money or Your Life หรือเงินหรือชีวิตเขียนโดยวิกกี้โรบินและโจโดมิงเกสหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนแค่เทคนิคการบริหารเงินแบบผิวเผินนะครับแต่มันชวนให้เราตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเงินและต่อชีวิตอย่างแท้จริงหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือการมองว่าเงินที่เราหามาได้นั้นมันคือพลังชีวิตของเราที่เราได้ใช้เวลาและพลังงานไปแลกมาดังนั้นทุกครั้งที่เราใช้จ่ายเงินมันก็เหมือนกับเรากำลังใช้พลังชีวิตของเราไปกับสิ่งนั้นๆหนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราคำนวณหาอัตราค่าจ้างที่แท้จริงของเราต่อชั่วโมงโดยคำนึงถึงค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้วยแล้วนำมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราใช้จ่ายไปเพื่อให้เราเห็นภาพว่าเรากำลังใช้พลังชีวิตของเราไปกับอะไรบ้างอย่างคุ้มค่าหรือไม่นอกจากนี้หนังสือเล่มนี้ยังนำเสนอแนวทาง9ขั้นตอนที่จะนำเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่การมีเงินเยอะๆเท่านั้นแต่หมายถึงการมีเงินเพียงพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีความหมายตามคุณค่าที่เราให้ความสำคัญโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปมันคือการเปลี่ยน mindset จากการสะสมเงินเพื่อความร่ำรวยมาการใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการอย่างแท้จริงซึ่งผมคิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากและจะช่วยให้เราเป็นนายเงินได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนถ้าจะให้ผมนึกถึงใครสักคนที่มีชื่อเสียงในระดับโลกที่ชีวิตของเขาเป็นตัวอย่างของการเป็นนายเงินอย่างแท้จริงคือการใช้เงินเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่มีเป้าหมายและสร้างผลกระทบที่ดีให้กับโลกมากกว่าแค่การสะสมความมั่งคั่งส่วนตัวผมนึกถึงอีวอนชูอินาดผู้ก่อตั้งบริษัทพาตาโกเนียครับหลายคนอาจจะรู้จักพาตาโกเนียในฐานะแบรนด์เสื้อผ้าและอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งที่มีคุณภาพสูงแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือปรัชญาในการทำธุรกิจและความสัมพันธ์ที่อีวอนชูอินาดมีต่อเงินและต่อโลกใบนี้ครับอีวอนชูอินาดเริ่มต้นจากการเป็นนักปีนเขาที่รักธรรมชาติอย่างสุดหัวใจเขาเริ่มทำอุปกรณ์ปีนเขาใช้เองเพราะไม่พอใจกับอุปกรณ์ที่มีอยู่ในตลาดในสมัยนั้นและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของพาตาโกเนียธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณค่าดั้งเดิมของตัวเองนั่นคือความรักในธรรมชาติและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมครับสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนการที่เราคุยกันแบบเพื่อนสอนเพื่อนเลยนะคืออีวอนชูอินาดไม่ได้มองว่าธุรกิจของเขาเป็นเพียงเครื่องมือในการทำเงินเท่านั้นแต่เขามองว่ามันเป็นเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกเขาให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพทนทานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเขาสนับสนุนให้พนักงานของเขามี work-life balance ที่ดีถึงขนาดมีนโยบายที่เรียกว่า Let my people go surfingคือถ้าวันไหนคลื่นลมดีพนักงานก็สามารถออกไปเล่นเซิร์ฟได้แล้วค่อยกลับมาทำงานต่อและที่สำคัญที่สุดคือในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาแทนที่เขาจะเก็บความมั่งคั่งทั้งหมดไว้กับตัวเองหรือส่งต่อให้กับทายาทเขากลับตัดสินใจยกบริษัทพาตาโกเนียทั้งหมดซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ให้กับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะโดยเขากล่าวว่าโลกคือผู้ถือหุ้นเพียงคนเดียวของเรานั่นหมายความว่าผลกำไรทั้งหมดของพาตาโกเนียนับจากนี้ไปจะถูกนำไปใช้เพื่อปกป้องโลกใบนี้เรื่องราวของอีวอนชูอินาดมันเป็นเครื่องยืนยันว่าการเป็นนายเงินที่แท้จริงมันไม่ใช่แค่มีเงินเยอะๆหรือการควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองได้เท่านั้นแต่มันคือการที่เราสามารถใช้เงินเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ชีวิตที่มีความหมายและสร้างผลกระทบที่ดีให้กับโลกรอบตัวเราได้ด้วยนี่แหละครับคือสุดยอดของการเป็นนายเงินอย่างแท้จริงดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้ากับการเป็นทาสเงินหรืออยากจะลุกขึ้นมาเป็นนายเงินผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณมีพลังนั้นอยู่ในตัวเสมอการเดินทางทั้ง5ขั้นตอนที่เราคุยกันในวันนี้มันคือแผนที่จะนำทางคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มันอาจจะต้องใช้ความมุ่งมั่นวินัยและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
แต่มันคือการเดินทางที่จะมอบอิสรภาพ ความสงบ และความสุขทางการเงินที่แท้จริงให้กับคุณ จงเชื่อมั่นในตัวเองครับว่าคุณทำได้ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆในวันนี้ แล้วคุณจะค่อยๆเห็นพลังของการเป็นนายเงิน ปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน แล้วเมื่อคุณสามารถควบคุมเงิน ไม่ใช่ให้เงินควบคุมคุณได้แล้ว ชีวิตที่คุณออกแบบด้วยมือของคุณเองนั้น มันจะงดงามและมีความหมายมากเพียงใด หวังว่าการแกะหนังสือในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจและไอเดียดีๆให้กับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สรรหาหนังสือดีๆมาแกะแบ่งปันกันอีกอย่างต่อเนื่องช่วยกันกดไลค์และกดติดตามช่องแกะหนังสือของเราด้วยแล้วมาเติบโตไปด้วยกันครับ